โอ้ยพวกมนุษย์นี่นะชอบจับพวกฉันมาชุบแป้งทอดเคยรู้บ้างไหมยะว่าฉันไม่ได้เกิดมาชื่อปลาไข่ชื่อจริงๆในวงการของฉันคือคาปลินยะเป็นปลาว่ายน้ำเย็นเฉียบอยู่แถวอากาติกนู่นไม่ใช่ปลาบ่อหน้าปากซอยแล้วไอ้ไข่แน่นๆที่พวกเธอเคี้ยวกลวมๆกันน่ะมันคือลูกๆของฉันที่กำลังจะไปคลอดริมหาดโดนดักจับซะงั้นบ้าบอที่สุดเห็นฉันตัวเล็กๆแบบนี้ฉันเป็นอาหารจานหลักของพวกวานกับนกเพนกวินเลยนะยะขาดฉันไปทะเลปั่นป่วนแน่อ้อแล้วรู้ไว้ด้วยว่าตัวผู้พุงแฟบๆน่ะโดนคัดทิ้งหมดจ้ะเลยรอดตัวไปไม่โดนจับมานอนเรียงให้พวกเธอจิ้มโชยุไงล่ะคราวหน้าคราวหลังก่อนจะเคี้ยวฉันก็หัดจำชื่อกันบ้างนะยะอยากรู้เรื่องเผ็ดๆของสองสัตว์โลกอีกก็กดติดตามช่องสาระชาวโลกซะนะไปละ